มือนี่ฝนตกยางแห้งเลยครับทั้งฝนทั้งลมเลยครับมือนี่เบิ่งซอยกันครับโอ้เบิ่งน้ำไหลตกยังมาแรง3 มื้อซ้อนแล้วเนี่ยมือนี่แห้งครับฝนมือนี่โอ้บวมเลยครับแถวนี้ฝนกะแห้งลมกะแห้งฟ้ากะห้องโอ้เป็นตาย่านครับ